ดูพ่อลูกเขานั่งรถไฟกัน2 คนอากาศร้อนมากอันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวหรอกค่ะช่วงนี้วันนี้มันเป็นวันจันทร์ด้วยนี่ของเล่นเยอะ เมื่อกี้ก็เดินไปสวนน้ำตรงโน้นก็มีสระน้ำไว้ให้เด็กเล่นโอ้โหก็สวยดีเนาะไม่เคยมาเลยมาอยู่ที่นี่เป็น10 ปีแล้วไม่เคยมาเลยแถวนี้ถ้ามาช่วงเย็นๆน่าจะอากาศดีนี่มาแล้ว